างเหรอไว้ย่างน่าจะหน่อยนึงแค่นี้แหละแค่นี้เอาไปย่างย่างอะไรสมัยเนี่ยซึ่งมันใหญ่ใช่ไหมไม่ได้เนาะมันก็เลยได้ขนาดนี้ไม่เจอคน